ได้ดูดีดังได้ดูดีดังได้แล้วก็จะด้วยกินกล้วยเดี๋ยวจะขี้แข็งก็จริงกินกล้วยไม่ทำให้แข็งนะคะทุกคนต้องขับถ่ายถ้ามันเป็นผลไม้แบบกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ทำไมมันใส่เรือน้อยมากเลยเตะไม่ถึงเด่นมันก็เด่นเลยตัวมันก็อยากเลยไหนมุ่งอ่ะ6%อันนี้สับพ่อมันก็จะแบบนั้นไม่มีผลได้บอกก็บอกป๊าเลย6%แล้วบอกไม่ใช่เลยไม่ได้กับพี่อ่ะจริงแบบน่าเกลียดมากเลยมึงดูตลกตัวเองตั้งนานดูดิกี่เปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยไม่รู้แต่ว่า6%แล้วเจ๊กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ได้ใช้หลักออกมาไม่เป็นไรพรุ่งนี้วันเกิดจีน่าพรุ่งนี้น้องมีอะไรบ้างว่าพรุ่งนี้วันจันทร์จะครูไอ้ก็ยังมันไม่เป็นวันอะไรนี่ปฏิทินในพวกสัตว์ดูดิวันที่7ไม่วันเลยไม่ปฏิทินไม่